นี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรเข้าใกล้โซ่สมอเรือขนาดใหญ่เมื่อกะลาสีตีค้อนเพื่อปลดมันสมอขนาดมหึมาจะร่วงลงสู่ทะเลพร้อมกับโซ่ที่เคลื่อนที่ด้วยแรงดึงมหาศาลโซ่แต่ละข้อหนักนับ10 กิโลกรัมและเมื่อมันพุ่งผ่านรอกแรงเสียดทานจะทำให้ฝุ่นและเศษสนิมฟุ้งกระจายไปทั่วถ้าอยู่ใกล้เกินไปคุณอาจถูกดึงเข้าไปและบดขยี้ได้ทันทีรู้ไหมสมอของเรือขนาดใหญ่หนักหลายตันบางครั้งต้องใช้รถบรรทุกทั้งคันขนส่งและเมื่อมันหลุดจากรอกมันจะจมลงสู่ก้นทะเลด้วยความเร็วสูงสุดเพื่อยึดเกาะพื้นสมุทรดังนั้นถ้าอยู่บนเรือจงอยู่ให้ห่างจากโซ่สมอเสมอเพราะมันไม่ใช่แค่โลหะชิ้นใหญ่แต่เป็นพลังมหาศาลที่ควบคุมไม่ได้